ยวาจา3การบำเพ็ญประโยชน์อัตตจริยา4การวางตนอย่างเหมาะสมสมณัตตาสรุปมีผู้รู้ได้กล่าวไว้ว่าสังฆวัตถุ4ก็คืออบอ้อมอารีวจีไพเราะสังเคราะห์ชุมชนวางตนพอดีเริ่มต้นโครงงานนี้เมื่อเดือนมิถุนายนค่ะจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะโครงงานนี้เป็นโครงงานในระยะแรกค่ะวัตถุประสงค์ของโครงงานนี้คือ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบและพรรษา 2. เพื่อให้ลูกๆได้นำวัฒนธรรมของลูกลืมฟังกันในตาเวทีได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่โดยการรักษาอาการปวดเมื่อย 3. การเลือกเป็นสายและสายรักให้ครอบครัวภูมิพันธ์และมีความอบอุ่นค่ะ 4. ได้ศึกษาการเลือกแผนโบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์ไว้ค่ะ 5. เพื่อนำวิชาความรู้ที่สร้างรายได้ระหว่างเรียนไปประกอบเป็นอาชีพได้ด้วยค่ะการดำเนินงานของเราก็มีอุปกรณ์ด้วยนะคะแต่ไม่มากหรอกค่ะแค่มีเสื่อผีหมอนใบค่ะเรามีขั้นตอนการดำเนินงานแบบนี้ค่ะหลังจากที่เราประชุมปรึกษากันแล้วก็ไปหาครูภูมิปัญญาของเราที่มีความสามารถในการนวดแผนโบราณค่ะคือครูโสภิดาฐานเดชเป็นหมอที่มีหน้าที่นวดให้กับผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านตาเรืองตำบลป่าตงค่ะเราไปขอความรู้จากท่านสอนเรานวดมือนวดข้อพับนวดหัวไหล่นวดขมับนวดท้ายทอยนวดน่องค่ะจากนั้นเราก็เริ่มให้กับตนเองและสลับเปลี่ยนนวดให้กันจากนั้นเราก็กลับมาสอนน้องๆในกลุ่มจิตอาสาของเราจนทุกคนนวดได้แล้วเราก็ออกนวดให้กับผู้สูงวัยค่ะเป้าหมายของเราจำนวน20 คนก่อนค่ะจากการที่เราได้ออกนวดให้กับผู้สูงวัยท่านพึงพอใจและชอบมากบริเวณท่าทีที่ท่านชอบให้เรานวดคือบริเวณหัวไหล่บริเวณหลังก็ผ่อนคลายอาการปวดหลังบริเวณท่าทีที่ท่านไม่ค่อยชอบให้เรานวดคือบริเวณขมับเพราะท่านไม่ค่อยปวดหัวนะคะจากการทำโครงงานนี้ผู้สูงวัยพึงพอใจในการทำงานของกลุ่มเรามากค่ะถือว่าโครงงานเรื่องนี้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายตามที่คาดหวังไว้ทุกประการค่ะสรุปผลการดำเนินโครงงานได้ดังนี้ค่ะ 1. เราได้ทำความดีถวายในหลวงเนื่องในมหามงคลโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุครบ84 พรรษา 2. เพื่อให้ลูกได้ตระหนักถึงคุณธรรมของลูกคือความกตัญญูกตเวทีได้ตอบแทนพระคุณพ่อแม่โดยการรักษาอาการปวดเมื่อยค่ะ 3. การนวดเป็นสายใยสายรักให้ครอบครัวผูกพันและมีความอบอุ่นมากขึ้นค่ะ 4. เยาวชนภาคภูมิใจในการนวดแผนโบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์ไว้และถ่ายทอดให้เพื่อนนักเรียนและรุ่นน้องต่อไปด้วยนะคะ 5. เพื่อนำวิชาความรู้ที่สร้างรายได้ระหว่างเรียนไปประกอบเป็นอาชีพได้ด้วยค่ะการนวดแผนโบราณที่นักเรียนปฏิบัติต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณนอกจากจะเป็นสายใยให้ครอบครัวอบอุ่นและช่วยเหลือสังคมแล้วยังนำไปประกอบอาชีพได้โดยนำไปดัดแปลงเป็นวิธีการนวดที่สร้างสรรค์ไม่ผิดศีลธรรมและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายกลุ่มของเราได้วางแผนการไว้ในอนาคตก็คือการนวดแผนโบราณโดยวิธีธรรมชาติบำบัดเช่นการใช้น้ำมันหอมระเหยจากดอกไม้และพันไม้นานาพันธุ์มานวดร่างกายเป็นวิธีการนวดแบบอโรมาเทอราพีกลุ่มของเราขอขอบคุณคุณชวานวิภูสำโรงที่ให้ความสนับสนุนโครงงานคุณธรรมเรื่องเยาวชนไทยเอาใจใส่ผู้สูงวัยเทิดท้ายองค์ราชันกลุ่มของเราขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะเชิญไม่มีข้อทักถามขอบคุณค่ะ